กงเรือแต่ละชิ้นของเรือรบหลวงวาซาที่มีความสำคัญในการผลิตเรือรบหลวงวาซาจำลองลำนี้ที่ย่อสัดส่วนลงมาเหลือ150เซนติเมตรสวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมก่อนอื่นเราต้องมีแบบพิมพ์เขียวของเรือรบหลวงที่เราจะขึ้นก่อนนะครับจากนั้นจึงนำกระจกมา1แผ่นที่มีความหนาประมาณ5มิลขึ้นไปแล้วนำกระจกนั้นวางทาบกับตัวพิมพ์เขียวเพื่อที่เราจะได้มองเห็นตัวพิมพ์เขียวได้อย่างชัดเจนจากนั้นเราก็ดึงเทปกาววางทาบไว้กึ่งกลางของกระจกแล้วก็ทำการตีเส้นให้อยู่กึ่งกลางพอดีเป๊ะๆเพื่อที่จะได้เป็นเส้นศูนย์กลางของตัวลำเรือนั่นเองจากนั้นเราก็นำเหล็กฉากทาบกับตัวขอบของกระจกตีเส้นระหว่างของกงเรือตามระยะกงเรือของแบบพิมพ์เขียวของเรือรบหลวงวาซาส่วนอุปกรณ์ในการเตรียมขึ้นโครงสร้างของกงเรือและกระดูกงูนั้นก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมีเพียงฝุ่นไม้กาวและเหล็กฉากเพียง2ตัวเราก็สามารถที่จะขึ้นโครงสร้างของตัวลำเรือได้แล้วในโครงสร้างของเรือรบหลวงวาซานั้นเราได้ทำการแบ่งออกเป็น5ส่วนโดยเรานำเอากงของส่วนที่2และส่วนที่4เพื่อที่จะเอาส่วนที่2และส่วนที่4นั้นตั้งขาเป็นต้นแบบของการขึ้นกงเรือทั้งหมดตอนนี้เรานำเอากงเรือของส่วนที่2เพื่อที่จะมาตั้งเป็นกงเรือเป็นต้นแบบตัวแรกของการขึ้นโครงสร้างเรือรบหลวงวาซาเมื่อเราได้กงเรือส่วนที่2แล้วเราก็ไปดูเบอร์ของกงเรือนี้ว่ากงเรือนี้เป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ของลำดับของเรือทั้งหมดเราก็นำกงเรือตัวนี้ไปวางทาบไว้กับระยะที่กระจกที่เราตั้งเบอร์ของแต่ละตัวเอาไว้จากนั้นเราก็เอาเหล็กฉากมาวางทาบในแนวนอนโดยเอาขอบของเหล็กฉากนั้นวางไว้ที่ขอบกระจกเราก็จะได้กงเรือที่ได้ฉากกับตัวโครงสร้างเรือและเราก็นำเอาเหล็กฉากอีกตัวหนึ่งวางในแนวตั้งเพื่อที่เราจะได้กงเรือที่ได้แนวดิ่งเมื่อเราได้ฉากในแนวนอนและก็ได้แนวดิ่งในแนวตั้งนั้นเราก็ทำการเชื่อมขาทั้งสองข้างให้แข็งแรงจากนั้นเราก็นำเอากงเรือของส่วนที่4ซึ่งอาจจะตรงกับเบอร์ใดเบอร์1ของตัวลำเรือเราก็นำเอากงเรือของส่วนที่4นั้นไปวางไว้บนตำแหน่งจุดที่เบอร์เดียวกับตัวกงเรือจากนั้นเราก็นำเอากระดูกงูที่เราประกอบจากภายนอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นวางทาบไว้บนของกงเรือตรงจุดนี้พี่น้องต้องคอยสังเกตว่ากงเรือตัวส่วนที่2นั้นเบอร์อะไรกงเรือส่วนที่4นั้นเบอร์อะไรเราก็เอาเบอร์ของ2ส่วนนั้นให้ตรงกับเบอร์ที่เราเขียนไว้ที่กระดูกงูทีนี้เราก็มาทำการขึ้นกงของส่วนหน้าโดยกงของส่วนหน้านั้นในแต่ละตัวเราต้องมีการทำการปาดเจียกงเรือแต่ละตัวให้เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากการขึ้นโครงสร้างของตัวลำเรือนั้นมันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าของแต่ละส่วนเพราะฉะนั้นเมื่อเราติดตั้งเปลือกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นตัวกงเรือกับตัวเปลือกไม้จะมีการแนบสนิทที่มีความแข็งแรงจากนั้นเราก็นำกงเรือของส่วนหน้าแต่ละตัวมาวางตามจุดตำแหน่งของจุดมาร์คของต้นแบบของเรือรบหลวงวาซาเราก็ทำการเชื่อมเหมือนกับตอนที่เราตั้งกงส่วนที่2กับส่วนที่4โดยอาศัยเหล็กฉากเพียงแค่2ตัวก็คือเหล็กฉากในแนวนอนและเหล็กฉากในแนวตั้งจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมขาให้แข็งแรงแล้วเราก็ทำแบบนี้จนครบทุกๆตัวของกงเรือในส่วนหน้าข้อควรระวังในการทำกงเรือในแต่ละส่วนนั้นพี่น้องต้องคอยเช็คระยะของแต่ละตัวว่าชุดนี้มีความห่างที่เท่าไหร่ต้องเช็คทุกๆตัวของการขึ้นกงเรือแต่ละตัวจนครบในการขึ้นกงเรือของส่วนหน้าเราก็จะได้กงเรือที่ได้ระยะที่แม่นยำและถูกต้องตามสัดส่วนของการขึ้นเรือรบหลวงวาซา ค
มื่อเราได้ทำการวางกรงเรือส่วนหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเราต้องมีการเช็คระยะความโค้งของกรงเรือส่วนหน้าแต่ละกรงเรือนั้นมันมีการรับไม้ที่ถูกต้องหรือไม่แต่ถ้าหากว่ามีตัวใดตัวหนึ่งที่มันโด่งมากจนเกินไปเราก็ต้องทำการแก้ไขณช่วงเวลานี้เพราะเหตุถ้าหากว่าเราไม่ทำการแก้ไขเมื่อเราขึ้นโครงสร้างในช่วงนั้นเราจะทำการแก้ไขยากเราจึงต้องมีการนำไม้ที่ดัดโค้งมาที่เรียบร้อยทาบแต่ละจุดเพื่อให้ทราบว่าแต่ละจุดนั้นถูกต้องตามแบบแผนของเรือรบหลวงวาซาเมื่อเราทำการขึ้นกรงเรือของส่วนหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเราก็ทำการเลื่อนกระจกเพื่อที่เราจะได้มาทำในส่วนกลางต่อไปเราก็เตรียมกรงของชุดส่วนกลางเพื่อที่เราจะติดตั้งในชุดส่วนกลางการติดตั้งนี้ก็จะเหมือนการติดตั้งของส่วนหน้าของกรงเรือทุกๆตัวเพียงแต่เราต้องมีข้อควรระวังที่เราต้องมีการเช็คระยะของกรงเรือแต่ละตัวให้ตรงกับต้นแบบของเรือรบหลวงวาซาทุกๆครั้งที่เราวางกรงเรือเพื่อกันข้อผิดพลาดถ้าหากว่าเราไม่ทำการเช็คระยะของทุกๆกรงนั้นเมื่อเราติดตั้งจนครบแล้วนั้นอาจจะมีการผิดเพี้ยนหรือระยะที่ไม่เท่ากันทั้งสองข้างก็เป็นได้ต้องเรียนพี่น้องก่อนนะครับว่าขั้นตอนการผลิตเรือโบราณของเชเวงชิปโมเดลนั้นเป็นต้นแบบและก็เป็นรูปแบบของเชเวงชิปโมเดลเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าพี่น้องนำไปปรับปรุงไปประยุกต์ใช้กับงานของพี่น้องก็ย่อมได้เมื่อเราทำกรงเรือของชุดกลางเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาทำกรงเรือของชุดท้ายต่อไปเราก็นำกรงเรือของชุดส่วนท้ายนั้นมาประกอบตั้งกรงเรือซึ่งการตั้งกรงเรือก็เหมือนกับการตั้งกรงเรือของทั้งส่วนหน้าและส่วนกลางเราก็ทำการตั้งไปทีละตัวและก็เช็คระยะของแต่ละกรงเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเราทำการวางกรงเรือของส่วนท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเราต้องมีการนำไม้มาทาบส่วนโค้งของส่วนท้ายว่าการเว้าของส่วนท้ายนั้นเมื่อเราทำการที่จะบิดไม้ที่จะวางเปลือกไม้เรือนั้นมันมีส่วนไหนของกรงไหนบ้างที่มีข้อผิดพลาดเราก็ทำการแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดให้ถูกต้องให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้ต้นแบบของเรือรบหลวงวาซาที่เราจะทำการจำลองให้เหมือนต้นแบบของเรือจริงๆและคลิปถัดไปพี่น้องอย่าลืมติดตามการขึ้นเปลือกไม้ของโครงสร้างของเรือรบหลวงวาซาลำนี้ซึ่งจะมีขั้นตอนในการขึ้นเปลือกไม้แต่ละชิ้นและช่วงที่เราต้องการที่จะเจาะช่องของปืนนั้นมีขั้นตอนอย่างไรต้องติดตามในคลิปหน้าขั้นรายการพี่น้องนิดหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องท่านใดได้ดูขั้นตอนการผลิตจากคลิปที่ผ่านมาแล้วนั้นมีความชอบที่อยากได้เรือของเชเวงชิปโมเดลไว้ประดับบ้านของท่านสักหนึ่งลำโปรดนึกถึงเชเวงชิปโมเดลเพราะเชเวงชิปโมเดลได้รับการยกย่องให้เป็นครูช่างหมวดการผลิตเรือที่มีความสวยงามที่สุดของประเทศไทยและมีความละเอียดปานนีตถูกต้องตามสัดส่วนของเรือรบลำนั้นที่เชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือทั่วโลกที่เป็นเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกมากกว่า100รูปแบบเรือซึ่งเป็นเรือที่มีความอลังการที่สุดมีชื่อเสียงที่สุดมีเกียรติประวัติในเชิงของการสู้รบที่สุดของแต่ละประเทศไว้ประดับบ้านของท่านถ้าพี่น้องชอบช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง
และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในครั้งต่อๆไปและโปรดติดตามคลิปถัดไปในเนื้อหาของการขึ้นเรือจำลองของเฉวงชิปโมเดลซึ่งจะเป็นแหล่งความรู้มากมายไว้สำหรับพี่น้องที่มีความชอบแนวของเรือโบราณก็ต้องติดตามกันในคลิปถัดไปของช่องเฉวงชิปโมเดลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ